โอเคค่ะทุกคนค่ะเมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะอยากบอกว่าน้ำซีอิ๊วเกาหลีของร้านเรานะเกาหลีนะคะเมื่อกี้เหมือนจะพูดผิดนะคะ ไม่เหมือนใครไม่เหมือนร้านไหนไม่เหมือนร้านไหนเลยเพราะอะไรอร่อยมากถึงมากที่สุดนะคะ ลูกค้าติดใจลูกค้าเยอะมากกับเมนูนี้คือแบบมีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอนะคะบางวันเนี่ยแซลมอนเนี่ยบางวันเนี่ยขายได้ประมาณ10ตัวอัพขึ้นไปก็มีนะคะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเรียงกันนะคะอันนี้แบบว่าแล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเรียงเนี่ยเวลาลูกค้ามาที่ร้านเราก็จะเรียงประมาณนี้ให้นะคะแซลมอนของร้านเราเนี่ยหนึ่งที่ปริมาณนะคะประมาณ100 กรัมนะคะถึง110 กรัมนะคะอยู่ในราคา199 บาทเท่านั้นนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้เป็นเซตแบบเซตเกาหลีคอเรียอะไรอย่างเงี้ยเกาหลีสไตล์นะคะก็มีเป็นเซตด้วยนะคะเซตหนึ่งเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแซลมอนนะคะข้าวญี่ปุ่นนะคะแล้วก็สาหร่ายนะคะสาหร่ายของร้านเราเนี่ยโอ้ยลูกค้าติดใจกันทุกคนเรื่องยี่ห้อดีมากนะคะเรื่องยี่ห้อดีมากนะคะใครที่ได้กินเป็นเซตนะคะคือลูกค้าอยากจะบอกว่าเซตหนึ่งคืออิ่มอิ่มมื้อนึงเลยมันอิ่มจริงนะคะเพราะว่าแซลมอนเนี่ยของเราเนี่ยได้หลายชิ้นมากเลยนะคะ10 กว่าชิ้นเลยนะคะนี่ถ้าลูกค้ามาทานที่ร้านเราก็จะเรียงให้สวยๆแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าลูกค้าคนไหนนะคะไม่อยากสะดวกไม่อยากจะมาที่ร้านไม่สะดวกนะคะเพราะว่าฉันแบบเป็นคนหนูแดดร้อนอะไรอย่างนี้ก็นอนอยู่ที่บ้านนะคะลูกค้านอนอยู่ที่บ้านสามารถสั่ง Delivery ได้นะจ๊ะDelivery ของร้านเรานะคะก็จะมีหลายแอปมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Robinhood Line Man แจ้งลูกค้านิดนึงนะคะคือตอนนี้ถ่ายคลิปอาจจะไม่ใส่แมสเพราะว่าเราต้องพูดเนาะเราต้องพูดไปด้วยนะคะทำอาหารไปด้วยอาจจะไม่ได้ใส่แมสแต่เวลาปกตินะคะเวลาทำให้ลูกค้าทุกคนใส่แมสนะคะปลอดภัยหายห่วงค่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวบางคนดูคลิปก็จะแบบว่าพูดว่าพูดไปทำไปน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้ากินอันนี้นะคะอันนี้เป็นของดิฉันนะคะดิฉันจะไปชิมเองนะคะประมาณนี้แล้วเราก็ราดนะคะราดน้ำดองซีอิ๊วเกาหลีไปอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อความนัวค่ะแซลมอนดองนะคะแซลมอนดองเนี่ยเราจะดองทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะประมาณ 1-2 วันนะคะก็เข้าเนื้อแล้วค่ะเราลืมบอกไปนะคะของดองของร้านเรานะคะมีอยู่4ของดองนะคะนั่นก็คือแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีที่เรากำลังทำแล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะหอยนางรมดองซีอิ๊วเกาหลีแล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นปลาหมึกดองซีอิ๊วเกาหลี4 เมนูเนี่ยของดองถือว่ายอดฮิตสำหรับร้านเราเลยนะคะใครที่แบบว่าได้สั่งบอกเลยว่าเป็นลูกค้าประจำของร้านเราอย่างแน่นอนไม่ได้โมเด้ออันนี้พูดจริงเด้อบอกเลยโอเคเพื่อความสวยงามนะคะประดับผักพาสลีย์ไปนิดนึงนะคะเพื่อความโคเรียเนาะอันนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยยังไม่เสร็จค่ะทุกคนค่ะยังไม่เสร็จลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะเราก็จะโรยงานะคะเพื่อความโคเรียนี่โคเรียสไตล์ค่ะนะคะแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีจ้าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้าใครนะคะอยากจะทานเป็นเซตนี่เลยเราก็จะมีเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นข้าวญี่ปุ่นเนาะข้าวญี่ปุ่นโรยงาดำนะคะแล้วก็จะเป็นสาหร่ายแผ่นแบบนี้เลยนะคะยี่ห้อที่แบบดังที่สุดแล้วก็ดีที่สุดคุณภาพดีที่สุดเรามาเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วนะจ๊ะอย่างนี้เลยนะคะรับเป็นเซตแบบนี้สำหรับราคาเป็นเซตราคาเบามากทุกคนเพียง229 บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มนะถ้าสั่งเป็นเซตเพราะว่าถ้าสั่งแบบว่าแซลมอนดองอย่างเดียวเนี่ยจะ199แต่ถ้าสั่งเป็นเซตเนี่ยจะแค่229 บาทเท่านั้นจากปกติ249นะจ๊ะที่สำคัญเลยนะคะนี่ลูกค้ายังได้รับนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านเราไปเลยนะคะไปกับเซตนี้เลยนะคะเพราะว่าแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีเนี่ยต้องทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดถึงจะอร่อยถึงจะแซ่บแล้วที่สำคัญเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านเรานะคะมีส่วนผสมเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเราใช้มะนาวแท้นะคะไม่มีแบบว่ามะนาวเทียมมาให้ลูกค้าหลอกลูกค้าขายยังไม่มีนะคะมะนาวแท้เวลาลูกค้าได้กินลูกค้าจะได้
ริมรสของความที่แบบว่าทั้งเปรี้ยวทั้งหอมของมะนาวแป้นของมะนาวแท้ของร้านเราโดยเฉพาะเลยนะคะโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูนะคะแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะแต่ยังไม่หมดเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูต่อไปนะคะนั่นก็คือกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีอันนี้เราดองเอาไว้แล้วเนาะเราดองกุ้งดองเนี่ยทางร้านของเรานะคะดองเอาไว้ไม่ต่ำกว่า3 วันนะคะเพราะมันจะได้เข้าเนื้อเนาะแต่ถ้าแบบว่าบางครั้งเนี้ยโอ้ยเวลามีออเดอร์อะไรเงี้ยมาเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็จะต้องโทรบอกลูกค้าก่อนว่าลูกค้าขาพอดีว่ากุ้งดองเนี่ยหมดแต่ว่าเราเพิ่งดองได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงลูกค้าสามารถรับได้ไหมคะลูกค้าก็รับเด้อเพราะว่าลูกค้าอย่างที่บอกไปลูกค้าเนี่ยชอบความที่เป็นเมนูดองของร้านเรานะคะนี่กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะของร้านเราจะมีทั้งหมด10 ตัวนะจ๊ะเรียกได้ว่ากินแบบคุ้มๆไปเลยจ้ะนี่ครบละ1 2 3 4 5 6ครบแล้วค่ะ10นะคะ10 ตัวเหมือนเดิมค่ะเราก็จะใส่กระเทียมนะคะแล้วก็พริกลงไปด้วยตอนที่เราดองนะคะเราก็ที่ร้านเนี่ยก็จะใส่พวกกระเทียมแล้วก็พริกดองคู่กับพวกกุ้งดองแซลมอนดองเลยนะคะเราจะไม่แบบว่ามาใส่ทีหลังเนื่องจากความหอมแล้วก็ความเผ็ดของกระเทียมเนี่ยมันจะรสชาติดีมากดีจริงๆนะคะเราต้องใส่ผสมกันโอเคขั้นตอนต่อมานะคะก็จะใส่เป็นงาขาวนะคะเพื่อสร้างความโคเรียนะคะโอเคแล้วก็นี่ค่ะขาดไม่ได้นะคะความสวยงามนะคะตกแต่งนิดนึงก็คือใบพาสลีย์เนาะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าอยากจะบอกว่าราคาของกุ้งดองนะคะกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีของเรานะคะราคาถูกมากๆเพียง129 บาทเท่านั้นนะคะ129 บาทโคตรถูกเลยอ่ะได้ตั้ง10 ตัวเบลเลอร์เลยทุกคนดูสิแล้วก็ถ้าใครอยากจะทานเป็นเซตนะคะเราก็จะมีเป็นเซตเหมือนกันมีข้าวญี่ปุ่นแล้วก็มีสาหร่ายแล้วก็แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยนะคะถ้าเป็นเซตเนี่ยจะตกเพียง175 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขาราคาดีอร่อยดีคุณภาพดีนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านยำยั่วสาวข้างบ้านนะคะร้านนี้ก็จะเน้นยำส้มตำนะคะแล้วก็จะมีพวกของดองด้วยซาซิมิด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูซิกเนเจอร์ของร้านนะคะนั่นก็คือยำยั่วสวิงกิ้งจัดเต็มจ้าแค่ชื่อก็น่ากินแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวิธีการทำแล้วก็วัตถุดิบในการใส่เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะโอเคมาดูเลยค่ะขั้นตอนแรกเนาะอันนี้จะเป็นนางเอกของร้านเลยนะคะนั่นก็คือน้ำตาลเคี่ยวของเรานะคะน้ำตาลเคี่ยวของเราเนี่ยมีส่วนผสมเยอะมากเป็น100 ชนิดค่ะ100 ชนิดค่ะ ล้อเล่นนะคะนี่ก่อนที่เราจะใส่ไปในชามยำนะคะเราก็ต้องคนนิดนึงเพื่อที่จะให้ส่วนผสมนะคะของน้ำตาลเคี่ยวเนี่ยเข้ากันนะคะได้ดีแล้วก็รสชาติก็จะอร่อยด้วยนะคะนี่เลยเห็นไหมนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะสีใส่ลงไปตัวแรกนะคะที่แบบว่าใครที่ไม่เคยทานปลาร้าก็สามารถทานได้นะคะไม่เหม็นไม่คาวนะคะหอมมากปลาร้าของเราหอมมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นพระเอกก็ว่าได้นางเอกของเราคือน้ำตาลเคี่ยวพระเอกของเราก็คือน้ำปลาร้านะคะนี่แล้วเราก็คนไปเลยจ้าโอเคลืมไปเลยเราจะทำยำสวิงกิ้งนะคะยำสวิงกิ้งเนี่ยเราจะต้องทำน้ำยำ2 รอบนะคะเพราะว่ามันจะได้ส่วนผสมเขาเรียกว่าน้ำยำเนี่ยมันจะได้เข้าส่วนผสมเนี่ยได้แบบทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเรามาทำอีกรอบหนึ่งยำสวิงกิ้งจะมีอยู่6 อย่างนะคะจะมีปูม้านะคะมีกุ้งสดนะคะแล้วก็มีหอยแครงมีไส้กรอกมีหมูยอนะคะแล้วก็มีไข่แดงเค็มค่ะมีอยู่6 อย่างนะคะแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะส่วนมากเวลาลูกค้ามาเวลามากลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะสั่ง
ยำยั่วสวิงกิ้งจัดเต็มนะคะ เพราะว่าเหมาะสำหรับแบบคนกลุ่มใหญ่อะเนาะกินแบบว่าจัดเต็มไปเลยจ้ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะลูกค้าคนไหนนะคะมาที่ร้านแล้วอยากจะได้รสชาติไหนเป็นพิเศษสามารถบอกกับเบียร์ได้เลยนะคะบางคนเนี่ยแบบว่าชอบความเปรี้ยวนะคะความหวานหรือว่าความนัวความเค็มของปลาร้าก็สามารถบอกได้เลยนะคะว่าต้องการรสชาติไหนเป็นพิเศษแต่ถ้าลูกค้าไม่บอกนะคะเบียร์ก็จะทำแบบว่าเป็นรสชาติของทางร้านปกติเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วแต่ก่อนที่เรานะคะจะส่งให้ลูกค้าเราต้องมาชิมก่อนนะคะว่ารสชาติโอเคไหมแซ่บมากเลยค่ะแซ่บมากเสร็จแล้วนะคะเรามาใส่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นถาดนะคะถาดสวิงกิ้งจัดเต็มจ้าในถาดก็จะมีเนี่ยผักนะคะก็จะมีมะนาวให้ด้วยเผื่อลูกค้าท่านไหนนะคะชอบความเปรี้ยวเพิ่มก็สามารถใส่มะนาวเพิ่มไปในยำได้นะคะจริงๆเซตเนี้ยของยำสวิงกิ้งเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนเขาเรียกควันด้วยแต่ว่าตอนนี้ควันที่เราจะต้องหาซื้อมันหายากมากนะคะดังนั้นไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนค่ะเอาไว้ก่อนนี่ก็ใส่ไปเลยจ้ะแล้วตอนนี้ที่ฮิตๆเลยนะคะก็จะเป็นแซลมอนซาซิมินะคะกุ้งมันดองนะคะมันดองกุ้งดองของดองที่แบบว่าทางร้านเนี่ยได้ทำนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะนี่ยำยั่วสวิงกิ้งจัดเต็มก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะหน้าตาเนาะ